ตูนิเซียประเทศที่ตั้งอยู่ตอนเหนือสุดของทวีปแอฟริกาดินแดนอาหรับซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนยิวเก่าแก่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันและตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาก่อนมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและภูมิศาสตร์ทั้งยังตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมาตั้งแต่สมัยโบราณแต่ปัจจุบันไม่ค่อยมีใครรู้จักและมักถูกมองข้ามจากนานาประเทศคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปทำความรู้จักกับตูนิเซียประเทศในแอฟริกาเหนือที่ถูกเมินไปติดตามกันครับ1. ดินแดนแห่ง3ทะเลทำเลที่ตั้งของตูนิเซียมีความน่าสนใจอย่างมากในทางภูมิศาสตร์เป็นจุดบรรจบร่วมกันของทะเลตามธรรมชาติ3ลักษณะจนได้ฉายาว่าดินแดนแห่ง3ทะเลอันได้แก่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทะเลที่เป็นเส้นทางการเดินทางและการค้าที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อมเอา3ทวีปคือยุโรปแอฟริกาและเอเชียเข้าด้วยกันและมีชายหาดที่สวยงามริมฝั่งทะเลหลายแห่งในตูนิเซียสำหรับทะเลที่2ก็คือทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายที่กินพื้นที่เกือบ1 ใน 3ของทวีปแอฟริกาและเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งตูนิเซียก็เป็นส่วนหนึ่งของซาฮาราส่วนทะเลลำดับที่3ก็คือทะเลเกลือหรือทะเลสาบน้ำเค็มชดเอลเจรีดอันแห้งแล้งโดยเฉพาะในฤดูร้อนมีทิวทัศน์ที่สวยแปลกตาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Star Wars มาแล้วหลายภาคจนปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของตูนิเซีย 2. ทำเลที่ตั้งสร้างความหลากหลายทางวัฒนธรรมตูนิเซียเป็นดินแดนที่ชาติต่างๆเข้ามาปกครองอย่างต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณเพราะจุดเด่นในด้านภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาตอนเหนือกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครอบคลุมการเดินเรือในแถบนี้ตูนิเซียจึงเป็นที่หมายปองและได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากหลากหลายเชื้อชาติทั้งจากโรมันเติร์กออตโตมันอาหรับและฝรั่งเศสประชากรของตูนิเซียในปัจจุบันมีด้วยกันประมาณ 12.36 ล้านคนเกือบทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลามอันเป็นผลมาจากการที่ชาวอาหรับได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่เมื่อราวศตวรรษที่7โดยมีภาษาอาหรับิกเป็นภาษาประจำชาติเสริมด้วยภาษาฝรั่งเศสเนื่องจากอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสอยู่นานถึง75ปีสำหรับเรื่องของขนาดนั้นตูนิเซียมีพื้นที่ใกล้เคียงกับภาคเหนือของประเทศไทยคือราว 163,000 ตารางกิโลเมตรแบ่งการปกครองออกเป็น24จังหวัดมีเมืองหลวงชื่อตูนิสและมีแร่ฟอสเฟตเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆอาทิการผลิตปุ๋ยและสารทำความสะอาดนอกจากนี้ตูนิเซียยังเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันมะกอกรายใหญ่ที่สุดประเทศหนึ่งในโลก 3. คัสเทดเมืองโบราณสำคัญในอดีตชาวฟินิเซียสร้างเมืองคัสเทดมาตั้งแต่เมื่อราว800ปีก่อนคริสตกาลและกลายมาเป็นเมืองสำคัญในภูมิภาคนี้เป็นศูนย์กลางของอารยธรรมพิวนิกก่อนจะถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันในช่วง146ปีก่อนคริสตกาลตลอด800ปีของการอยู่ภายใต้การปกครองของชาวโรมันมีการส่งผ่านความรู้ทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมโรมันเป็นมรดกตกทอดให้แก่ชาวตูนิเซียในปัจจุบันมากมายโดยยังคงปรากฏหลักฐานให้เห็นทั้งที่เมืองคัสเทดและเมืองโบราณอื่นๆใกล้เคียงตัวอย่างโบราณสถานที่สำคัญคือเอลเจมโรงละครหรืออัธจันทร์โรมันที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี238ด้วยความจุ 35,000 ที่นั่งรวมไปถึงสะพานส่งน้ำความยาวรวมกว่า130กิโลเมตรจากเมืองแซกกูแอนมายังคัสเทดเป็นระบบประปาชนประทานที่ใช้กันต่อเนื่องมาจนถึงยุคที่ชาวอาหรับเข้ามาปกครอง 4. เมดินาแห่งตูนิสย่านการค้าแห่งวัฒนธรรมอาหรับย่านเมืองเก่าของตูนิสที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเป็นทั้งตลาดการค้าแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเต็มไปด้วยร้านขายของที่ระลึกสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่นและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นแหล่งรวมโบราณสถานเก่าแก่สถาปัตยกรรมแบบอิสลามกว่า700แห่งซึ่งรวมถึงพระราชวังมัสยิดสุสานน้ำพุโรงเรียนสอนศาสนาที่สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่12ถึงศตวรรษที่16สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตที่ยังคงสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ 5. ที่ตั้งโบสถ์เก่าแก่ที่สุดของชาวยิวในแอฟริกากรีบาซินากอกธรรมศาลาหรือโบสถ์ของชาวยิวตั้งอยู่บนเกาะดีเจบ้าเกาะเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากแผ่นดินใหญ่
นอกจากจะมีทิวทัศน์ที่สวยงามและเงียบสงบแล้วยังเป็นศูนย์รวมความหลากหลายทางเศรษฐกิจและสังคมมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะเป็นศาสนสถานของชาวยิวที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อนนับเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงการอาศัยอยู่ของชุมชนของชาวยิวที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปแอฟริกาและที่สำคัญคือโบสถ์แห่งนี้ยังใช้ประกอบพิธีสำคัญเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าตามความเชื่อทางศาสนาของชาวยิวเรื่อยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 6. ซีดีโบเชอิตเมืองชายฝั่งสีฟ้าขาวถ้าพูดถึงเมืองชายฝั่งทะเลที่ทาสีฟ้าขาวทั้งเมืองหลายคนอาจจะนึกถึงเกาะซานโตรินีของกรีซแต่ที่ซีดีโบเชอิตก็มีการทาสีประตูและหน้าต่างเป็นสีฟ้าเข้มตัดกับกำแพงสีขาวกันทั่วเมืองด้วยเช่นกันโดยได้รับอิทธิพลมาจากบ้านพักตากอากาศหรือวังของศิลปินชาวฝรั่งเศสโรดอล์ฟเดอลองเชอร์ที่มีบรรดาศักดิ์เป็นบารอนและมาตั้งรกรากที่นี่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20ด้วยสถาปัตยกรรมของตัววังที่โดดเด่นทำให้ชาวเมืองชื่นชอบและนิยมทาสีอาคารต่างๆด้วยสีฟ้าขาวตามมาเดิมที่นี่เป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆไม่ไกลจากตูนิสแต่ต่อมาก็มีการตั้งชื่อเมืองขึ้นใหม่ตามชื่อนักบุญที่ได้รับการยอมรับนับถืออย่างมากมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13และปัจจุบันเป็นเมืองตากอากาศท่องเที่ยวสำคัญของตูนิเซีย 7. จุดเริ่มต้นกระแสอาหรับสปริงอาหรับสปริงคือการปฏิวัติของภาคประชาชนในกลุ่มประเทศอาหรับเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโค่นล้มเผด็จการซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงทศวรรษที่ 2010 เริ่มต้นที่ตูนิเซียเป็นประเทศแรกก่อนจะค่อยๆขยายวงกว้างไปยังอียิปต์ลิเบียและในอีกหลายประเทศในตะวันออกกลางหลังได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสเมื่อปี 1956 ตูนิเซียปกครองโดยประธานาธิบดีฮับบิบบูกิบ้ามานาน 30 ปีก่อนที่ซีเนเอลอาบิดีนเบนอาลีจะมารับช่วงตำแหน่งต่ออีก 24 ปีและในปลายปี 2010 ชาวตูนิเซียไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลที่ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมได้จนโมฮัมเหม็ดโบอาซีซีพ่อค้าขายผลไม้หาเช้ากินค่ำที่ถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐกลั่นแกล้งตัดสินใจจุดไฟเผาตัวเองเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตทำให้ประชาชนลุกฮือขึ้นต่อต้านโค่นล้มเผด็จการลงได้ในที่สุดนานาชาติเรียกการปฏิวัติครั้งนั้นว่า Jasmine Revolution หรือการปฏิวัติดอกมะลิซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ประจำชาติน่าเสียดายที่ผ่านมากว่า 10 ปีหลังจากการเสียสละเลือดเนื้อของประชาชนไปมากมายประชาธิปไตยและเสรีภาพของตูนิเซียและในอีกหลายชาติอาหรับก็ยังคงอยู่ในวังวนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนจอมเผด็จการรายใหม่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ให้พวกพ้องผูกขาดอำนาจการปกครองประเทศต่อไปประเทศตูนิเซียไม่ได้มีทุ่งหญ้าสวรรณาที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าหรือร้อนแล้งแบบทะเลทรายเหมือนประเทศส่วนใหญ่ในทวีปแอฟริกาแต่กลับมีทะเลและชายหาดสวยงามอุดมไปด้วยทรัพยากรและประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมผู้คนที่เป็นมิตรโอบอ้อมอารีแถมยังมีอาหารพื้นเมืองที่อร่อยเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นเสมือนขุมทรัพย์ที่รอให้นักท่องเที่ยวและนักลงทุนเข้ามาค้นพบ